สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hit Team Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราจะอยู่ในเพลย์ลิสต์ของสอนทำเว็บไซต์ด้วย Joomla 4 กันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับน้องๆได้รู้จักนะครับในส่วนหนึ่งนะครับของตัว Joomla ที่มีความสำคัญนะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าส่วนอื่นเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ User นั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะใช้งานในส่วนของตัว user นั้นนะครับเราต้องมีความเข้าใจนะครับในองค์ประกอบหลักของเขาซึ่งหลักๆของตัว user เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลักด้วยกันอยู่3อย่างด้วยกันนะครับก็คือ1นะครับในเรื่องของ user นั่นเองการจัดการนะครับการดูแลและการกำหนดค่าเบื้องต้นของ option เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดในเรื่องของการใช้งาน user ได้อย่างถูกต้องนะครับส่วนที่2ก็คือในเรื่องของ group นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการกำหนดในเรื่องของสิทธิ์นะครับการเข้าถึงในส่วนของการจัดการในแต่ละด้านหรือแต่ละส่วนของตัว component นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างกันของแต่ละ component ในการเข้าสู่แต่ละกลุ่มนั่นเองหรือว่ากลุ่มนั่นเองนะครับส่วนที่3ก็คือในเรื่องของ access level นะครับก็คือเป็นในเรื่องของการกำหนดนะครับสิทธิ์นะครับของกลุ่มไหนนะครับที่เราจะอนุญาตนะครับหรือว่าทำให้เข้าสู่ในเรื่องของ1แต่ละหน้าของเว็บไซต์หรือการใช้งานในแต่ละส่วนของโมดูลรวมถึงปลั๊กอินและคอมโพเนนต์ด้วยดังนั้นในส่วนนี้นะครับเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจโดยที่วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัวที่เป็น User ก่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจจุดเริ่มต้นของการจัดการก่อนที่จะไปพูดถึงในเรื่องของกรุ๊ปแล้วก็ Access Level อีกทีหนึ่งแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือว่าติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับรวมถึงนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้แบ่งปันนะครับในเรื่องข้อมูลการทำเว็บไซต์เนี่ยให้กับเพื่อนๆเราอีกหลายๆคนนะครับจะได้ทำเว็บไซต์ด้วย Joomla กันได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลยโอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการทำเว็บด้วย Joomla 4 กันนะครับโดยที่วันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงในเรื่องของ User นะครับให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับในเรื่องของการจัดการนะครับรวมถึงนะครับการกำหนดในการแสดงผลในส่วนต่างๆที่มันมีความเกี่ยวข้องกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าสู่หลังบ้านของตัว Joomla 4 ตามปกตินะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาที่ในส่วนของเมนู User นะครับเลือกที่ Manage แบบนี้นะครับโอเคตอนนี้นะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของตัวที่เป็น User แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวManage นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแสดงผลนะครับสำหรับในเรื่องของรายการนะครับ User ต่างๆนะครับที่เรามีการเปิดนะครับให้ทำการ Register หรือว่าสมัครสมาชิกเข้ามาสู่เว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเว็บไซต์ด้วย Joomla แล้วเนี่ยUser นะครับที่มีมาให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับนั่นก็คือ User ที่เป็นแอดมินนะครับก็คือ User คนนี้นะครับก็คือมี1 User ซึ่ง User คนนี้หรือว่า User นี้นะครับก็จะมีหน้าที่ในการจัดการทั้งหมดนะครับทั้งหน้าบ้านหลังบ้านของเว็บไซต์เนี่ยผ่านนะครับในเรื่องของการล็อกอินนะครับเข้าสู่หลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านได้นะครับโดยที่เรากำหนดตอนที่เราติดตั้งในตัว Joomla นั่นเองนะครับทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะมาแนะนำเบื้องต้นในเรื่องของ Option นั้นก่อนนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆมาในส่วนของตัวที่เป็น Option ตัวนี้นะครับเราคลิกที่ Option ก่อนนะครับโอเคแล้วเรามาที่แท็บ User Option นะครับซึ่งเป็นแท็บแรกนะครับในแท็บนี้ก็จะเป็นการกำหนดค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับการจัดการนะครับหรือว่าการเปิดในเรื่องของการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับโดยที่ User Option แรกนะครับก็จะเป็น Always User Register เนี่ยก็จะเป็นการระบุว่าเราต้องการที่จะให้เปิดในเรื่องของการสมัครสมาชิกไหมถ้าเราต้องการที่จะเปิดในเรื่องของการสมัครสมาชิกนะครับมีการสมัครสมาชิกเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เนี่ยเราก็ต้องเปิดในเรื่องของหัวข้อนี้เป็น yes แบบนี้นะครับเราถึงจะมีการปล่อยให้ user สมัครสมาชิกที่หน้าเว็บไซต์ได้นั่นเองนะครับต่อมาก็คือพอมีการสมัครสมาชิกนะครับ new user register เนี่ยจะให้ไปอยู่ที่กลุ่มไหนนะครับโดยเบื้องต้นนะครับมันก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น register อยู่แล้วนะครับโดยปกติเราก็จะใช้ค่าในส่วนของการสมัครสมาชิกแบบนี้เนี่ยเป็น register นั่นเองนะครับในส่วนนี้โอเคต่อมานะครับถ้าเป็นกรณีของกลุ่มที่ไม่ได้เป็นพูดง่ายๆว่าเป็น user ทั่วไปเนี่ยเราจะให้เขาอยู่ในกลุ่มไหนก็จะเป็น Grace นะครับว่าเขาก็ตั้งมาเป็น
res ปกติแบบนี้อยู่แล้วนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะบอกว่า send password ไหมนะครับกรณีที่มีการสมัครสมาชิกต้องการที่จะให้มีอีเมลเนี่ยส่งไปในเรื่องของตัว password ไหมนะครับโดย default ก็จะเป็น no นะครับแต่ถ้าใครต้องการให้มีอีเมลกลับไปบอกในเรื่องของ password เนี่ยก็เลือกตรงนี้เป็น yes ได้ในส่วนนี้นะครับหัวข้อต่อมานะครับก็จะเป็น new user account activate นะครับหมายความว่าถ้าเกิดในกรณีนะครับมีการสมัครสมาชิกเนี่ยเราต้องการที่จะให้มีการ activate ก่อนไหมในเรื่องของสมาชิกที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับโดย default เขาก็จะเลือกเป็น administrator นะครับในส่วนนี้หรือเราจะเลือกเป็น non ก็ได้หรือ safe ก็ได้ในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการให้ user เนี่ยสามารถสมัครสมาชิกปุ๊บก็ใช้งานใน account ของเขาได้เลยเนี่ยเราก็จะเลือกเป็น non ในส่วนนี้ไปนะครับในส่วนนี้ก็ได้นะครับต่อมาเป็นในเรื่องของ send mail to administrator ถ้ามีการสมัครสมาชิกต้องการที่จะให้มีอีเมลเนี่ยไปแจ้งใน administrator ไหมนะครับ default ก็จะตอบเป็น yes อยู่นะครับในส่วนนี้ก็ใช้ค่า default ได้นะครับในส่วนนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของตัวสมัครสมาชิกแต่จะเป็นในเรื่องของฟอร์มนะครับก็คือ captcha นะครับในฟอร์มสมัครสมาชิกนะครับเราต้องการที่จะใช้ในเรื่องของตัว captcha ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยโดย default เนี่ยถ้าเรายังไม่มีการไปเปิดใช้งานในเรื่องของพวกreCAPTCHA เนี่ยมันก็จะยังไม่มีในเรื่องของตัว plugin มาแสดงตรงนี้นะครับก็จะเป็น non ไปนะครับแต่ถ้าใครไปเปิดใช้แล้วซึ่งผมมีคลิปสอนนะครับในเรื่องของการเปิดใช้งาน reCAPTCHA อยู่นะครับก็ไปเปิดใช้งาน reCAPTCHA ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะมีรายการ reCAPTCHA ขึ้นมาให้เราเลือกนั่นเองเวลาใครสมัครสมาชิกนะครับก็จะมีปุ่มนะครับยืนยันตนว่าตัวเองไม่ใช่บอทนะครับก็คือคลิกถูกได้นะครับถึงจะทำการสมัครสมาชิกได้นั่นเองนะครับโอเคแต่เบื้องต้นเราก็เลือกเป็นuser global ไปก่อนคือ non select นั่นเองนะครับต่อมาคือเรื่องของ front end user parameter นะครับก็คือเป็นค่าเบื้องต้นนะครับที่จะแสดงผลนะครับในหน้าเว็บไซต์ของ user นั้นๆเนี่ยเราต้องการแสดงไหมเราก็เลือกโชว์ตามปกติได้เลยนะครับ front end language นะครับก็คือเป็นเรื่องของตัวภาษาเนี่ยเราก็ใช้ค่า default ไปก็ได้นะครับแล้วก็ change username ไหมก็คือให้เขาเปลี่ยน username ไหมก็คือเราก็อันนี้เขา no ไว้ไม่ให้มีการเปลี่ยน username นะครับเราก็ตั้งค่าตาม default ได้เหมือนกันนะครับส่วนการ login แบบ two factor ตัวนี้เนี่ยก็ default เป็น no ไปก็ได้ในส่วนนี้นะครับโอเคนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นแท็บที่2นะครับก็คือในเรื่องของ email domain option นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดนะครับว่าเวลาเราเปิดรับสมัครหรือว่าเราเปิดให้มีการสมัครสมาชิกที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยเราต้องการที่จะ always หรือว่ามีการแบนนะครับ this always เนี่ยในส่วนของโดเมนไหนไหมนะครับเช่นสมมุติว่าเราทดสอบง่ายๆเช่นสมมุติเราต้องการที่จะกำหนดให้ว่าถ้าเกิดว่าโดเมนนี้มาสมัครสมาชิกเราเนี่ยเราจะไม่รับให้เขาสมัครสมาชิกด้วยอีเมลของโดเมนนี้นะครับเช่นถ้าเราบวกเข้าไปผมใส่เป็น histeam .com แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราเลือกเป็น this always ก็คือไม่อนุญาตนะครับให้ทำการสมัครสมาชิกด้วยโดเมน histeam แบบนี้นะครับก็จะหมายความว่าถ้าใครนะครับมาสมัครสมาชิกใส่อีเมลนะครับที่เป็นadd ด้วย histeam.com แบบนี้นะครับระบบก็จะไม่ยอมรับในเรื่องของการสมัครสมาชิกนั่นเองเดี๋ยวผมทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของแท็บต่อไปคือ password นะครับpassword ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วโดยปกตินะครับเขาก็จะมีการตั้งนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแต่เราสามารถที่จะแก้ไขนะครับปรับเปลี่ยนนะครับทำให้ password เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับในการกำหนดรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับเรามาดูกันทีละหัวข้อนะครับใน password option maximum reset นะครับก็คือมีการ reset password เนี่ยได้กี่ครั้งนะครับก็กำหนดไว้ที่10ครั้งนั่นเองนะครับต่อมา reset time ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ย reset ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือกำหนดให้ภายใน1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับในส่วนนี้หรือใครจะเพิ่มนะครับหรือเป็นต่อวันก็ใส่เป็นชั่วโมงเข้าไปในส่วนนี้นะครับต่อมาminimumนะครับ password length ก็คือจำนวนนะครับตัวอักษรนะครับที่มีอยู่ใน password เนี่ยต้องการที่จะให้มีกี่ตัวนะครับโดยปกติเขาตั้งไว้12ตัวถ้าใครคิดว่ามันยาวไปอย่างเงี้ยผมก็จะลดลงมาเหลือสัก8ตัวแบบนี้ก็ได้ดังนั้นเวลาใส่ password ก็หมายถึงว่าใส่ต่ำสุดก็คือประมาณ8ตัวนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับก็คือ minimum number หมายความว่าโดย default เนี่ยเขาใส่0หมายความว่าจำนวนของตัวเลขต่ำสุดเนี่ยจะต้องการกี่ตัวเขาใส่0หมายถึงว่าไม่ได้จำกัดในส่วนนี้จะใส่กี่ตัวก็ได้ในส่วนของตัวที่เป็นตัวเลขนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น minimum symbol ตัวนี้นะครับก็คือเป็นในเรื่องของสัญลักษณ์เนี่ยนะครับจะต้องการใส่สัญลักษณ์ได้กี่ตัวนะครับก็เขาก็ default มาเป็น0คือไม่ได้จำกัดเหมือนกันในส่วนนี้นะครับต่อมาก็คือminimum upper case ก็คือตัวอักษรนะครับที่มีตัวใหญ่อย่างเงี้ย
จำเป็นจะต้องใส่ไหมถ้าใครต้องการให้มีตัวใหญ่ก็ใส่1แบบนี้ก็หมายความว่าในพาสเวิร์ดจะต้องมีตัวอักษรที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยคือ1ตัวแต่ถ้าเป็น0เนี่ยคือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้หรือว่ามีกี่ตัวก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ minimum low cache ก็คือตัวอักษรตัวตามปกตินะครับอันนี้จะใส่กี่ตัวก็ได้แต่ว่าจะไม่เกินในเรื่องของ8ตัวที่เราระบุไว้ในส่วนนี้นะครับแต่ถ้าเราใส่เราก็จะบอกว่า5ตัวหมายความว่าตัวอักษรปกตินะครับจะมีตัวอักษรต่ำสุดเนี่ยต้องไม่เกิน5ตัวอะไรเงี้ยเราก็กำหนดได้แต่อาจจะยุ่งยากไปแนะนำว่าคือเราก็ใช้ค่า default คือเป็น0ไปจะดีกว่าในส่วนนี้หลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวจำนวนนะครับการกำหนดพาสเวิร์ดนะครับถ้ามันเป็น12ตัวมันอาจจะยาวเกินไปนะครับเราก็อาจจะลดลงมาในเรื่องของตัวพาสเวิร์ดก็ได้หรือว่าใครจะมีในเรื่องของตัว upper cache ตัวนี้นะครับก็คือมีตัวใหญ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้พาสเวิร์ดก็จะนิยมมีตัวใหญ่1ตัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะกำหนดประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น userเรื่องของ user node history นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ node ของ user เนี่ยเราก็ตั้งค่า default ตามปกติได้นะครับ mass mail user ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดนะครับ subject prefix ต่างๆเนี่ยซึ่งอันนี้เราไม่ต้องระบุนะครับเพราะว่าจริงๆเราจะไปใช้ในส่วนนี้จริงๆก็จะเป็นในเรื่องของ mass mail ต่างหากเพื่อทำการส่งอีเมลหาในเรื่องของกลุ่ม user ต่างๆที่เราต้องการส่งทีเดียวไปถึงกลุ่มหลายๆคนแบบนี้นะครับก็คือใช้ในเรื่องของ mass mail ได้แต่ตรงนี้เราก็ตั้งค่าตามปกติได้นะยังไม่ต้องไปใส่อะไรในส่วนนี้นะครับต่อมาเรื่องของ integrate ตัวนี้นะครับก็เขาก็จะมี default เรื่องของ edit custom field อันนี้เราก็ใช้ค่า default ได้นะครับในส่วนนี้ส่วนของ permission ก็เป็นในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์นะครับในเรื่องของกลุ่มต่างๆอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงในส่วนนี้นะครับแล้วก็เป็นค่า default ไปนะครับจากนั้นเมื่อเราเข้าใจแล้วก็กำหนดค่าเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีการกำหนดในเรื่องของ option สำหรับ user เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการสร้าง user เนี่ยมันก็จะมีทำได้ทั้งหมด2แบบด้วยกันก็คือ1สร้าง user จากหลังบ้านแบบนี้เลยนะครับกับ2คือให้เปิดในเรื่องของการสมัครสมาชิกจากหน้าเว็บไซต์ก็คือการสร้าง user จากหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับซึ่งเราได้ทำการเปิดในเรื่องของการregister ในเรื่องของเว็บไซต์ที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นถึงตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเราสามารถที่จะสร้าง user จากหลังบ้านตัวนี้ก็ได้นะครับโดยที่เราสามารถคลิกที่ new ตัวนี้นะครับเราลองคลิก new ดูนะครับในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง user ใหม่นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปสมัครที่หน้าเว็บไซต์นะครับโดยรายละเอียดก็จะมีให้เรากำหนด name นะครับเราก็อาจจะกำหนดไปสมมติว่าเป็น test 01แบบนี้นะครับ login นะครับเราก็ใช้ชื่อเดียวกันก็ได้เป็น test 01เหมือนกันแบบนี้นะครับจากนั้น password นะครับตอนนี้เห็นไหมครับว่าselector ของเขาเนี่ยก็คือบอกไว้แล้วว่าประมาณ8ตัวแล้วก็ตั้ง password ตามที่เรากำหนดได้เลยนะครับจากนั้นก็ confirm อีกทีนึงนะครับแล้วก็อีเมลนะครับทีนี้อีเมลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าเมื่อกี้เนี่ยผมมีการใช้ในเรื่องของการกำหนดอีเมลโดเมนไปว่าถ้าเป็นโดเมนของ HISTIM เนี่ยผมจะไม่ทำการยอมรับในเรื่องของการสมัครสมาชิกนะครับผมก็จะลองใส่ไปtest histim แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะเป็น test@histim.com แบบนี้นะครับต่อมานะครับจะให้ account เนี่ย receive system mail มาอีเมลไหมเราก็ no อยู่แล้วหัวข้ออื่นเราก็ default ไปต่อมาในเรื่องของ access user group นะครับอันนี้ก็คือหัวใจหลักอันนึงนะครับว่า user คนนี้เนี่ยที่เราทำการสร้างใหม่เนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะครับโดย default ก็จะเป็น register ตามนี้แต่ถ้าใครต้องการสิทธิ์ที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของกลุ่มเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปอีกทีนึงนะครับในเรื่องของสิทธิ์ของตัวกลุ่มต่างๆนั่นเองนะครับแต่โดยเบื้องต้นเราก็จะระบุเป็น register ซึ่ง register จะไม่มีสิทธิ์นะครับเข้าสู่หลังบ้านนั่นเองนะครับโอเคส่วนในเรื่องของ basic setting นะครับกำหนดรูปแบบนะครับการแสดงต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ค่า default ได้นะครับ accessibility เนี่ยตัวนี้ก็จริงๆก็เป็น no ไปเพราะเราก็ไม่ได้มีผลอะไรในเรื่องของการแสดงผลสำหรับ user นั้นๆอยู่แล้วนะครับต่อไปก็เป็น user API token อันนี้ก็ไม่ได้มีการกำหนดอะไรในส่วนนี้นะครับเพราะเรายังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับก็โดย default ก็จะเป็นการใช้ในเรื่องของตัว user name นะครับ password email นะครับเป็นหลักแล้วก็ในเรื่องของกลุ่มเท่านั้นเองที่เราจะเลือกนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมใช้ในเรื่องของอีเมลที่เป็น HISTIM แบบนี้นะครับจากนั้นผมทำการเซฟนะครับจะเห็นว่าพอผมนะครับใช้อีเมลที่เป็น HISTIM เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าอีเมลเนี้ย domain HISTIM not always นะครับดังนั้นให้ใส่ในเรื่องของอีเมลอื่นแทนนะดังนั้นถ้าใครต้องการที่จะเขาเรียกว่าป้องกันนะครับการสแปมนะครับหรือว่าการใช้พวกอีเมลแปลกๆแบบนี้ที่เราเจอบ่อยๆเราก็จะเอาโดเมนอันนั้นเนี่ยมาใส่นะครับในเรื่องของอีเมลโดเมนนะครับเพื่อ
บล็อกในเรื่องของคนที่จะมาสมัครจากหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็อาจจะเปลี่ยนนะตัวนี้เป็นtest นะครับ .com ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดใหม่จากนั้นก็ตรวจสอบรายละเอียดโอเคอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับจากนั้นผมก็ทำการ save and close นะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเมื่อเราทำการสมัครสมาชิกมันจะทำการสร้างในเรื่องของรายการuser ขึ้นมาให้เราเห็นไหมครับด้านล่างนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของตัวที่เป็น local host หรือว่าเป็น web server ในคอมพิวเตอร์ซึ่งมันจะไม่มีระบบอีเมลเซิร์ฟเวอร์ดังนั้นนะครับเวลาเราทำในเรื่องของ account หรือมีการสมัครสมาชิกใน local host เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเราว่าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถส่งในเรื่องของอีเมลได้เพราะว่าไม่มีในเรื่องของอีเมลฟังก์ชันนั่นเองนะครับโอเคนั้นตอนนี้นะครับเราก็จะได้ในเรื่องของ user ใหม่ขึ้นมาแล้วนะเป็น test 01ตามที่ผมได้ทำการสมัครไว้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเราก็จะไปในเรื่องของที่หน้าเว็บไซต์กันนะครับโอเคทีนี้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่มากับเทมเพลตที่มากับตัวของ Joomla 4นะครับโอเคผมจะขออนุญาตรีเฟรชทีนึงก่อนนะครับทีนี้เนี่ยในตัวเทมเพลตนี้เขาจะมีหน้าล็อกอินของมีโมดูลล็อกอินอยู่นะครับซึ่งนะครับถ้าเราเปิดในเรื่องของการสมัครสมาชิกที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยเราจะมีลิงก์นะครับสร้างในการ create account เกิดขึ้นตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะคลิกในเรื่องของการ create account ตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือคลิกแบบนี้ได้เลยนะครับเราก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องของหน้านะครับสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ของเรานั่นเองแล้วก็ทำการใส่ในเรื่องของรายละเอียดนะครับนี่ก็ไปอีกอันนึง test 02แบบนี้นะครับusername แล้วก็ password อีกทีนึงจากนั้นอีเมลอีกทีเราก็ test 02จะได้ไม่เหมือนกันกับคนเมื่อกี้นะครับจากนั้นก็ทำการ register นะครับปึ๊บตอนนี้นะครับมันก็จะแจ้งฟ้องว่าในเรื่องของอีเมลฟังก์ชันเนี่ยไม่มีนะครับทำให้ไม่สามารถ send activate นะครับ notify อีเมลได้นะครับแต่พอเรามาดูในเรื่องของหลังบ้านนะครับเราลอง refresh ดูนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีในเรื่องของ test 02เกิดขึ้นแล้วนะครับถ้าให้ตรงนี้นะครับเราลองล็อกอินนะครับด้วย test 02ดูนะครับเราลองล็อกอินดูนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะล็อกอินนะครับด้วย Account ที่เป็น test 02ได้แล้วเพราะว่าตอน Option เนี่ยเราเปิดนะครับในเรื่องของตัว Account เนี่ยให้สามารถregister ปุ๊บใช้งานในเรื่องของตัว Account ได้เลยนะครับในส่วนนี้เราจะออกก็กดออกจากระบบตรงนี้นะครับก็คือสามารถที่จะเข้าและออกจากในเรื่องของตัวโมดูลล็อกอินตรงนี้ได้นั่นเองนะครับโอเคทีอย่างที่ผมบอกไปก็คือตอนนี้เราก็จะได้ user เนี่ยสมัครขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกเราได้ว่าถ้าเกิดว่ามีการสมัครสมาชิกนะครับจากหน้าเว็บไซต์ก็จะเกิดเป็นรายการนะครับในส่วนของ user เนี่ยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็มาตรวจสอบดูว่ามีใครมาสมัครในเรื่องของเว็บไซต์เราบ้างถ้าบางอีเมลหรือว่าบาง account เนี่ยเป็นอักขระหรือว่าเป็นชื่อแปลกๆแบบนี้เราก็อาจจะสันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่าอาจจะเป็นพวกสแปมอย่างเงี้ยมาสมัครใช่ไหมครับเราก็สามารถทำการนะครับลบในเรื่องของ Account ตัวนี้ได้เลยเช่นสมมุติว่าตัวเนี้ยผมมองว่าเป็นสแปมนะผมก็ติ๊กถูกตรงนี้ข้างหน้านะครับจากนั้นมาที่ Action นะครับใน Action ก็จะมีในเรื่องของการบล็อกนะครับก็คือปิดการใช้งานของ Account แต่ยังไม่ได้ลบนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการdelete นะครับก็คือตัวนี้ได้เลยก็คือกด delete ตัวนี้ได้เลยในส่วนนี้นะครับก็กดเราจะ delete ตัวนี้นะครับไปได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็โอเคไปนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย user test 02เนี่ยก็คือหายไปแล้วนั่นเองดังนั้นนะครับเวลาเราจัดการเรื่องของ user เนี่ยอันดับแรกเราต้องไปตั้งค่ากำหนดในเรื่องของ option เบื้องต้นก่อนนะครับในส่วนของตัว account user ต่างๆว่าเราต้องการให้เขามีการสมัครสมาชิกไหมแล้วก็มีการ activate ไหมแล้วก็ต้องไปกำหนดในเรื่องของ option ให้เรียบร้อยนะครับเรื่องของ password นะครับความยาวนะครับอักขระหรือว่าตัวหนาตัวใหญ่ตัวเล็กแบบนี้ถ้าใครต้องการความละเอียดก็ไปกำหนดในส่วนนั้นได้นะครับในเรื่องอื่นๆก็จะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากยกเว้นในเรื่องของตัวที่เป็นเมนูนะครับต้องบอกอย่างนี้บางครั้งการที่เราสร้างในเรื่องของตัวที่เป็นหน้าเว็บไซต์แบบนี้เราอาจจะต้องมีในเรื่องของตัวที่เป็นเมนูนะครับสร้างไทยเมนูสมมติว่าผมอยู่ในหน้าของไทยเมนูนะครับบางครั้งเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างในเรื่องของการสมัครสมาชิกใช่ไหมครับเราอาจจะมาสร้างในเรื่องของเมนูขึ้นมาเราเอา new ขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นในเมนูตัวนี้นะครับให้เราคลิกที่ select นะครับในเรื่องของ user ก็จะมาในเรื่องของ user ตัวนี้นะครับ
ซึ่งในตัวนี้นะครับเขาก็จะมีในเรื่องของเมนูให้เราเลือกในการสมัครมีเมนูให้เราเลือกในเรื่องของตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของ user นะครับก็จะมี edit user profile นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเขาล็อกอินมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีเมนูให้เขา edit user profile ของเขาได้นะครับ login form ก็เป็นเมนูเกี่ยวกับ login form นะครับ log out นะครับจริงๆถ้าเราใช้ login form อยู่แล้วเนี่ยพอเราล็อกอินมาแล้วเราก็จะมีปุ่ม log out อยู่ที่โมดูลอยู่แล้วนะครับเราอาจจะใช้ตรงตำแหน่งของโมดูลแทนได้นะครับ password reset ตัวนี้เราก็สร้างหน้าขึ้นมาต่างหากได้นะครับ register form ก็คือหน้าฟอร์มสมัครสมาชิกนะอันนี้เราอาจจะต้องสร้างในส่วนของตัวที่เป็น register นะครับแล้วก็ user profile เราก็สามารถสร้างได้ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของuser name นะครับ reminder require ตัวนี้นะครับจริงๆพวกนี้เราไม่ค่อยได้สร้างหลักๆที่จะสร้างก็จะมีในเรื่องของ login form ตัวนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่าเราทำหน้า login ขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีหน้า login เนี่ยเวลาเรามีหลายๆหน้าในเว็บไซต์เนี่ยเวลาเราไม่ทำหน้าของ login ไว้พอเราจะ login ปุ๊บเนี่ยหน้ามันอาจจะหลุดนะครับกลายเป็นไปแสดงที่ผลที่หน้าแรกอาจจะดูเลอะในส่วนนั้นได้ก็ให้สร้างในเรื่องของหน้า login ใครอาจจะสร้างที่ตัวเมนูหลักหรือว่าจะไปสร้างใน Other เมนูเพื่อไม่ให้มันโชว์อยู่ในรายการของเมนูก็ได้นะครับในส่วนนี้แล้วก็สร้างตัวนี้ไปเราก็อาจจะ Save and New นะครับในส่วนนี้เราก็จะได้เมนู Login มาแล้วต่อมาก็จะสร้างในเรื่องของเมนูที่เป็น Register นะครับ User นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของ Register Form ตัวนี้นะครับแล้วก็copy ตัวนี้นะครับเข้ามา Register อย่างนี้นะครับได้เลยแล้วก็กำหนดในเรื่องของเมนูที่เราต้องการให้เขาอยู่กับเมนูไหนนะครับจากนั้นเราก็ทำการ Save and Code ได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยผมก็จะได้เมนูที่เป็น Login กับ Register แล้วนะครับพอเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับลองรีเฟรชดูเห็นไหมครับเราก็จะได้เมนูที่เป็น Login เราคลิกดูนะครับก็จะเป็น Login แบบนี้นะครับแล้วก็เมนูที่เป็น Register นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเมนูที่เป็น Register เลยดังนั้นการสร้างเมนูก็จะส่งผลในเรื่องของการแสดงผลของหน้า Login กับ Register เนี่ยนะครับไม่ไปรบกวนหรือว่าไม่ไปเป็นหน้าเคลิกอยู่ที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับก็คือพูดง่ายว่าถ้าเรามีการเปิดสมัครสมาชิกเนี่ยก็ควรสร้างในส่วนของตัวที่เป็นเมนู Login นะครับกับเมนู Register เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็ในส่วนของตัว User นะครับหลักๆในส่วนของ Manage ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเพียงแต่ว่าให้เข้าใจว่าเราจะจัดการในเรื่องของ Option ยังไงแล้วก็มีในเรื่องของตัวเมนูด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับในเรื่องของ User นะครับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับแล้วถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไปด้านล่างได้เลยยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึงโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ